Mazda 3นะครับติดชุดตะขอลากโทบานะครับเอาไว้ลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ได้หมดนะครับเอาไว้ใส่อะไรจักรยานได้หมดครับมีใช้หัวบอล50 มิลนะครับกับเทเลอร์ลากนะครับมีชุดไฟ7 พิงนะครับติดตั้งสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟพามานะครับบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับจะได้ไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับชุดเชื่อมเดือดทัสโดยทัสซีนะครับซ่อนอยู่ในสเกิร์ตนะครับไม่เห็นงานเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมวิดีโอMazda 3นะครับรถเก๋งนะครับก็สามารถติดตัวตะขอลากได้ขอบคุณครับ